3วิธีถอดคีย์แคปยังไงไม่ให้คีย์บอร์ดพังสิ่งนี้เขาเรียกว่าคีย์แคปนะคะทุกคนตรงนี้บางคนอยากเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีแต่ถอดไม่เป็นบอกเลยว่าถอดผิดชีวิตเปลี่ยนก่อนอื่นต้องมีที่ดึงคีย์แคปก่อนนะคะอันนี้สำคัญมาก1สำหรับคีย์แคปปกตินะคะเราก็เอาเจ้าตัวที่ดึงคีย์แคปเนี่ยสวมลงไปบนคีย์แคปแล้วดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้ย้ำนะคะดึงตรงๆไม่เอียงไม่งอนะไม่งั้นตัวสวิตช์หรือแผง PCB อาจจะมีปัญหาได้2นะคะสำหรับคีย์แคปยาวนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ง้างเจ้าตัวที่ดึงคีย์แคปแบบนี้เช็คความเรียบร้อยนะคะว่าตรงดีหรือยังตรงแล้วก็งัดขึ้นตรงๆแบบนี้ได้เลยออกแรงนิดนึงนะแต่ก็อย่าแรงมากจนเกินไปไม่งั้นก็จะเสียหายได้เหมือนกัน3เจ้าตัวสเปซบาร์ตัวนี้นะคะให้เรางัดทีละข้างทุกคนเห็นไหมเราก็จะงัดนะฝั่งซ้ายงัดเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปงัดฝั่งขวาแบบนี้เลยที่ต่อไปจะมาสอนอะไรติดตามได้ที่ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด